ดีตอนเช้านะคะพอยังไม่ได้นอนเลยนะคะคุณนอนไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงไม่รู้ถึงหรือเปล่านะคะก็เลยต้องมากินข้าวก่อนเฮ้ยเมื่อวานแกรนบัสนานมากเลยนะคะเลยไม่ได้นอนเลยนอนไม่หลับเลยลืมถ่ายเมื่อวานลืมถ่ายที่ห้องนอนให้ดูนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าดีกว่าปกตินะคะที่ห้องนี่อะไรนะ Dolphin Hall เนี่ยที่พลอยยืนอยู่นะไม่ใช่ Dolphin Hall สิ Dining Hall นะคะห้องทานอาหารเนี่ยแหละก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะจะจัดทุก6 โมงเช้าจนถึง8 โมงเช้าเอ้ยไม่8 โมงเช้า8 โมงครึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะพลอยเลยต้องรีบลงมากินก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ได้กินแล้วก็เขาจะเป็นบุฟเฟ่ทุกวันเลยค่ะส่วนเมนูอาหารเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามประเทศที่เราลงพอร์ตนะคะเวลาสมมุติว่าตอนนี้พลอยขึ้นพอร์ตที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะแล้วพอร์ตถัดไปเนี่ยจะเป็นพอร์ตลาวสมมุตินะก็เขาก็จะจัดอาหารลาวมาให้นะคะเป็นบุฟเฟ่นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าจัดเมนูไหนก็เหมือนกันนะคะเพราะเชฟคนเดียวกันรสชาติเหมือนกันหมดทุกประเทศนะคะโคตรฮาเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้มยำกุ้งไทยก็จะไม่เหมือนต้มยำกุ้งไทยจริงๆนะเป็นต้มยำกุ้งสำหรับชาวต่างชาตินะคะเดี๋ยวพอให้ดูเมนูแล้วเดี๋ยวพอจะกินข้าวก่อนนะไม่นอนเลยนะคะอาบน้ำแล้วนะแต่ยังไม่ได้นอนเดี๋ยวพาไปดูเลยเมนูตอนเช้านะไม่เยอะเท่าไหร่แต่พลอยตักเยอะคนเดียวนะคะอายมากเลยนั่งข้างชาวต่างชาติด้วยดินะคะอายเป็นเพื่อนด้วยนะชอบไหมเนี่ยข้าวญี่ปุ่นนะคะก็น่ากินทั้งนั้นเลยอะแต่ว่าพลอยตักไปแล้วยังไม่ได้กินเลยนะคะขนมปังก็จะเยอะหน่อยนี่ซุปนะคะแล้วก็พี่อาร์ตี้นะคะน่ารักอาร์ตี้ from ฟิลิปปินส์โยเกิร์ตซีเรียล sister แล้วก็มีกาแฟมุมนี้ค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมนี่วิวมันสวยมากคุณเนี่ยถ้าคุณอยู่ท่ามกลางทะเลนะคะคุณก็จะนั่งทานอาหารนะคะแล้วก็ดูวิวไว้ด้วยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสีฟ้าเลยนะไม่ใช่สีนี้นะคะในนี้เป็นสีพอร์ตที่ประเทศไทยเห็นไหมคนนั่งเยอะไหมแล้วพลอยอายด้วยไงเพราะอะไรรู้ไหมตักเยอะมากนะคะเป็นสาวเป็นแซ่แล้วแต่เราอายที่ไหนนะคะเพราะเรากินจุจริงๆเดี๋ยวให้ดูแอบให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งลากันเลยนะคะนี่เมนูพลอยนะคะนี่นะคะโต๊ะนะนี่นะคะโต๊ะพลอยนะคะตักอย่างเยอะนะคะอาย Hello Where you from Singapore Okay my name is Ploy from Thailand Ploy many Ploy so hot Ja, von which bed last year? No 42 and 44โอเคพลอยทานข้าวก่อนนะคะคุณเห็นเมนูไหมพลอยอย่างเยอะนะคะ Okay what's your name Andy. Andy say Oh, hi this is live? Yes Oh, I'm eating, sorry. Andy โอเคไปแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยทานข้าวก่อนนะคะพลอยอยากให้คุณดูวิวแต่พลอยไม่ได้นั่งริมนี่นะคะไปแล้วนะสวัสดีตอนเช้านะคะแล้วก็พลอยขออวยพรคุณนะคะให้วันนี้มีแต่วันที่สวยงามนะคะ beautiful day นะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย